ฟังคำแรกของน้องทะเลพูดชัดในวัย11เดือนทำทุกคนอึ้งเก่งมากยิ่งโตยิ่งน่ารัก DNA พรีเมียมตั้งแต่เกิดอย่างน้องทะเลลูกชายวัย11เดือนของก้อยรัชวินและตูนบอดี้สแลมโดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและพัฒนาการของน้องทะเลอยู่บ่อยครั้งใน Instagram ของคุณพ่อและคุณแม่ซึ่งตอนนี้ก้อยและตูนนั้นก็พาน้องทะเลไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์และล่าสุดแม่ก้อยนั้นก็ได้โพสต์คลิปน้องทะเลถือลูกบอลพร้อมพูดคำว่าบอลบอลโดยแม่ก้อยนั้นได้ระบุแคปชั่นสุดดีใจเอาไว้ว่าคำแรกของน้องทะเลแม่ตื่นเต้นมากหลังจากหลับเต็มอิ่มไป13ชั่วโมงเพราะเจ็ตแลกอิ่มมากดูจากหน้าได้ตื่นมาก็พูดแบบนี้เลยงานนี้ก็ทำเอาคุณแม่ก้อยปลื้มไม่เบาเลยล่ะค่ะนอกจากนั้นก็มีเหล่าบรรดา FC เนี่ยก็เข้ามาชื่นชมในความเก่งของน้องทะเลกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามค่ะ